สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีทีนนะครับวันนี้เรามาในเกมโตเกียวกูนเวคเ e น i ่งกับการรีวิวตัวละครลูกรักของเกมแล้วก็ลูกรักของใครหลายๆคนนะครับก็คืออายาโตะมืดนะครับคิริชิมะอายาโตะปีกเล่าร้อนนะครับผมตัวนี้เลยซึ่งหลายคนเนาะลังเลว่าจะสุ่มตัวนี้ดีไหมหรือว่าจะรอสุ่มคานิกินะครับซึ่งคานิกิที่เขาบอกเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นคานิกิ1 ปีหรือเปล่านะครับซึ่งการครบรอบปีเนี่ยก็น่าจะอยู่ช่วงประมาณเมษาพฤษภามีนาถึงพฤษภาประมาณนี้เนาะแล้วก็หรือว่าจะเป็นอีกเคสหนึ่งบางคนบอกว่าเป็นคานิกิ SP นะครับตู้แสงมืดซึ่งอันนี้บอกก่อนนะว่าส่วนตัวเนี่ยผมจะตามลีกอยู่2 ช่องทางเนาะก็คือทางช่องของชิดิสคอร์ดหรือว่าทาง Twitter ของแชทโมโจนะครับซึ่งแชทโมโจเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอัปเดตไวนะจนคาดว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาแหละนะครับที่เขาปล่อยลีกสปอยมาก่อนเนาะซึ่งทั้ง2 ช่องทางยังไม่มีช่องทางไหนอัปเดตเรื่องคานิกิ SP นะครับซึ่งตีตกมโนไปก่อนเลยว่าไม่มีนะครับผมซึ่งต่อไปเนี่ยอาจจะเป็น SP ของอันติคูจริงแต่ว่ายังไม่มีอะไรยืนยันว่าจะเป็นคานิกินะครับผมแต่ว่าถ้าใครเป็นเมน RO เนี่ยยังไงก็ต้องเลือกตัวนี้เนาะเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตตัว SP ที่จะมาเนี่ยจะซับ RO ได้หรือเปล่าหรือว่าจะซับแค่อันเทคุนะครับเพราะฉะนั้นอายาโตะเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ต้องมีนะเพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะมาเสริม CP แล้วก็เสริมสมรรถภาพให้ทีม RO เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมมาเริ่มที่บอลกันก่อนเลยนะครับสรุปเลยเนี่ยบอลง่ายๆเลยนะถ้ายิ่งเรามีตัวละคร RO อยู่บนสนามมากเท่าไหร่เราจะยิ่งอึดเท่านั้นหมายถึงว่าตัวอายาโตะนะครับจะยิ่งอึดเท่านั้นแต่ถ้าเพื่อนตายเพื่อนที่เป็น RO เนี่ยตายมากเท่าไหร่ตัวของอายาโตะเนี่ยจะยิ่งตีแรงมากขึ้นเท่านั้นประมาณนี้เลยสั้นๆนะครับส่วนเรื่องขั้นอุปกรณ์เราบอกไปแล้วเนาะว่าบอลแดงเนี่ยตั้งแต่มันมีอัปเดตล่าสุดมาเนี่ยมันควรที่จะทุกเขาเรียกอะไรนะตัวทีมหลักนะครับควรอัพขึ้นบอลแดงทุกตัวเพราะว่ามันเพิ่มสเตตัสด้วยเนาะอย่างถ้าเราอัพขั้นสูงสุดเนี่ยมันจะเพิ่มอย่างละ4กับ5เลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่มแค่3.5กับ4เองนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับควรถามว่าควรไหมควรอย่างยิ่งนะครับในการอัพบอลขึ้นบอลแดงนะครับเพื่อเอาความสามารถเพิ่มเติมตรงนี้เนาะต่อไปนะครับผมต่อไปจะเป็นตัวของสกิลแอคทีฟนะครับสกิลแอคทีฟเนี่ยเป็นสกิลตีหมู่นะครับเป็นความสามารถทำลายปีกขั้นยอด300%ซึ่งทำลายปีกขั้นยอดเนี่ยก็คือดาเมจเนี่ยจะคูณ1.2นะพลังโจมตีเพิ่ม1.2แล้วก็ทำดาเมจ60%เพิ่มเติมด้วยนะครับผมก็คือจะแรงมากนะครับเป็นเคสเดียวกับอาริมามืดนะครับคือแรงมากแต่ถ้าโดนหลุมดำก็คือดาเมจหายแบบเบาหม่องไปเลยนะครับผมต่อไปเป็นเอฟเฟกต์ศูนย์ดาวนะครับเรามาสรุปเอฟเฟกต์พาสซีฟสกิลศูนย์ดาวกันคร่าวๆเลยก็คือใน1 เทิร์นเนี่ยอายาโตะจะไล่ตีได้ทั้งหมด3 ครั้งนะครับเมื่อเพื่อน RO เนี่ยปล่อยสกิลแอคทีฟนะครับรวมถึงตัวอายาโตะมืดเองด้วยเนาะไม่เหมือนโตแสงตรงที่ว่าถ้าโตแสงใช้สกิลเนี่ยตัวมันจะไม่ไล่ตีนะครับแต่ว่าถ้าโตมืดใช้สกิลเนี่ยตัวของโตมืดมันจะยังไล่ตีอยู่นะครับซึ่งทุกครั้งแต่ละครั้งเนี่ยในการไล่ตีจะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับแล้วถ้าเราไล่ตีครบ3 ครั้งเนี่ยตัวของอายาโตะมืดจะอัพแรงได้1 ขั้นนะครับโดยครั้งไล่ล่าครั้งแรกเนี่ยจะเน้นทำให้ตัวที่เราโดนไล่ล่าเนี่ยโดนดาเมจแรงขึ้นนะครับโดยจะทำดาเมจ130%เป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็ตัวที่โดนไล่ล่าเนี่ยจะโดนดาเมจเพิ่มขึ้น15% 1 เทิร์นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นการไล่ล่าครั้งที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของดาเมจเพียวๆแล้วนะครับก็คือสร้างดาเมจ150%นะครับใส่เป้าหมาย1 เป้าหมายนะครับทำดาเมจเพิ่มเติมอีก80%ส่วนไล่ล่าครั้งที่3เนี่ยเหมือนครั้งที่2เลยแต่เป็นการตีหมู่แล้วก็แรงขึ้นนะครับจากเดิมทำดาเมจ150%เป็นทำดาเมจ180%นะครับผมโดยทั้ง3 ครั้งเนี่ยมองข้ามการป้องกันทั้งหมดนะครับเป็นการโจมตีที่มองข้ามการป้องกันทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งเขาเรียกว่าตัวของไล่ล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงและมีประโยชน์มากนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมมองว่าต่อให้โดนหลุมดำเนี่ยอายาโตะมืดก็ยังมีประโยชน์ตรงในส่วนของการไล่ล่าอยู่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแรงนะครับแต่ถ้าเราใช้ตัวดีบัฟขออภัยครับใช้ตัวบัฟหรือว่าใช้ตัวตีหมู่เนี่ยการไล่ล่าก็จะสุ่มเหมือนอายาโตะแสงเนาะแต่ถ้าเราตีเป้าเดียวเนี่ยเราไล่ล่าก็จะล็อกเป้าให้เรานะครับผม ต่อไปเอฟเฟกต์1 ดาวเอฟเฟกต์1 ดาวเป็นเอฟเฟกต์ที่ผมแนะนำให้หลายๆคนที่อยากที่เป็นเมน RO เปิดตัวนี้กันเพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยความสามารถการบัฟสเตตเนี่ยแท็กอื่นๆ3 แท็กที่ไม่นับแท็กไม่มีองค์กรเนาะส่วนใหญ่จะเป็นการเพิ่มแบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีเงื่อนไขอย่างเช่นเพิ่ม4%ต่อเทิร์นเพิ่ม4%ต่ออ่าจำนวนตัวละครบนสนามนึกออกไหมครับ แต่ว่าอายาโตะเนี่ยเป็นตัวที่สามารถเพิ่มเบสสเตตของตัวอาโอกิริได้1 ก้อนเต็มๆโดยไม่มีเงื่อนไขครับก็คือเป็นอาโอกิริ16%แค่นั้นเลยตรงๆนะครับทำให้ตัวเพื่อนเราเนี่ย
ค่อนข้างที่จะได้บัฟค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยตัวละครของถ้าบนสนามเนี่ยเป็น RO กิริทั้งหมดเนาะฝั่งเรานะครับจะทำให้ศัตรูทั้งหมดโดนกัดก่อนออนแอร์แล้วก็ทำให้ฝั่งเราเนี่ยได้รับจิตฮึกเหิมกัดก่อนออนแอร์เนี่ยลดออสแตทของอีกฝ่ายด้วยนะครับ 4% แล้วก็ดาเมจจากสกิลแอคทีฟเนี่ยลดลง 15% เลยนะครับผมซึ่งผมมองว่าปกติเขาเล่นเมนอาที่เป็นเมนอาโอเขาก็เล่นฟูลอาโอกันอยู่แล้วนะครับผมก็มันทำให้เราอึดขึ้นนะครับเราตีแรงมากขึ้นเพราะเราเพิ่มเบสสแตท 16% อีกฝ่ายเนี่ยโดนลดออสแตทก็คือโดนตีแรงขึ้น 4% แล้วก็ทำดาเมจน้อยลงด้วยนะครับผมส่วนจิตฮึกเหิมเนี่ยจะเป็นการที่ถ้าตัวละครที่มีจิตฮึกเหิมเนี่ยก่อนใช้สกิลแอคทีฟนะครับจะสุ่มลบดีบัฟแดงนะครับ1บัฟเนาะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยจะทำให้สกิลครั้งนั้นเนี่ยสร้างเม็ดวีคเพิ่มเติม1เม็ดนะครับแค่นั้นเลยคือไอจิตฮึกเหิมเนี่ยเรามองว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยคือกัดก่อนออนแอร์แล้วก็เพิ่มสเตตก้อนหนึ่ง 16% มันค่อนข้างเยอะนะครับผมต่อไปเอฟเฟกต์3ดาวนะครับหลังจากที่อายาโตะเนี่ยใช้สกิลแอคทีฟนะครับหรือว่าโดนดาเมจครบ2ครั้งนะจากสกิลแอคทีฟเนาะเท่านั้นนะครับแพสซีฟไม่นับเนาะจะทำให้ตัวละครฝ่ายอาโอกิริเนี่ยทำดาเมจเพิ่มเติม 10% แล้วก็ได้รับดาเมจลดลงด้วยนะครับก็คือเหมาะเอาไว้กับเขาเรียกอะไรนะช่วยซัพพอร์ตในเรื่องของการเปิดทีหลังได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ดาเมจที่ได้รับลดลง 10% ซึ่งการเพิ่มดาเมจที่สร้างแล้วก็ดาเมจที่รับลดลงเนี่ยมีผล2เทิร์นแล้วก็สูงสุดได้2ครั้งก็คือถ้ายาโตะโดน4ครั้งเนี่ยก็เพิ่มเป็น 20% นะครับ2เทิร์นแล้วก็ถ้าตัวอายาโตะเนี่ยใช้ไล่ล่าครั้งที่3เมื่อไหร่นะครับจะทำให้ความสามารถพื้นฐานของตัวละครไม่ใช่ความสามารถพื้นฐานเป็นออสแตทเนาะความสามารถทั้งหมดของตัวละครอากิริเพิ่มขึ้น 6% 2เทิร์นนะครับซึ่งการใช้การ์ดอายาโตะเนี่ยถ้าเรามีการ์ดถ้าเราเล่นที่เดทเนาะถ้าเราเล่นที่เดทเนี่ยอายาโตะเนี่ยควรกดการ์ดใบที่3นะครับแต่ถ้าเราเล่นตัวไม่มีฮิเดะเนี่ยเราควรกดการ์ดอายาโตะไปที่4นะครับนึกออกไหมซึ่งอะไรนะเรามองว่าพี่ครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยใช้สกิลแอคทีฟเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครอาลกิริเนี่ยเราสร้างดาเมจเพิ่มเติม 10% นะครับแต่ผมมองว่าการสร้างดาเมจเพิ่มเติม 10% อันนี้เทียบกับการที่อายาโตะเนี่ยได้อัพแรงเนี่ยอายาโตะได้อัพแรงมันคุ้มค่ากว่านะครับแต่ถ้าตาไหนอายาโตะโดนหลุมดำนะครับแล้วก็เพื่อนตัวอื่นไม่โดนเนี่ยเราก็สามารถใช้อายาโตะเปิดเทิร์นได้แต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับสู้เอาอายาโตะไปอัพดาวแล้วมาตีดีกว่านะครับผมเนาะต่อไปนะครับไปส่วนของการอัพดาวหลายคนมองอันนี้เห็นอันนี้คิดว่าเป็นกันหลุมดำจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันเป็นการป้องกันเอฟเฟกต์ควบคุมก็คือเอฟเฟกต์ที่ทำให้หัวโยกเนาะไม่ว่าจะเป็นสตันห่อหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราหัวโยกนะครับก็คือการ์ดดำตีไม่ได้นั่นแหละนะครับก็คือไม่อยู่ในสภาพพร้อมต่อสู้ประมาณนี้นะครับส่วนเอฟเฟกต์อันอื่นเนี่ยผมมองว่าไม่ได้จำเป็นสำหรับในการปลดดาวขนาดนั้นนะครับผมมีอันนี้เนี่ยสำคัญเนาะก็คือตัวละครฝ่ายศัตรูตายนะครับดาเมจแอคทีฟครั้งต่อไปของอายาโตะเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 10% นะครับหลังจากอันอื่นเนี่ยผมมองว่าไม่ได้จำเป็นกับอายาโตะขนาดนั้นเลยนะครับเนาะมีแค่อันนี้จริงที่สำคัญนะครับอันอื่นก็ไม่ได้จำเป็นต้องเปิดหาก็คือ6ดาวก็เล่นได้แล้วเพราะว่าตัว CP เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราแวะดู CP แป๊บหนึ่งเนาะ CP เนี่ยก็แน่นอนครับที่1เนาะแล้วก็CP ค่อนข้างสูงนะครับ174381เลยนะครับซึ่งตำแหน่งที่เราจะมาแทนเนี่ยมันแทนได้หลายตัวมากเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องการจัดทีมนะครับผมเนาะต่อไปขอบเขตก็คือผมขอบเขตตันแล้วนะครับเซลล์นะครับเราใช้เป็นเซลล์โจมตี12แถวเลยนะครับผมก็คือเน้นดาเมจแล้วก็ใส่เป็นเพิ่มดาเมจอีก modify เพิ่มดาเมจอีก2เม็ดเนาะก็คือเต็มพิกัดนะครับช่วยเหลือเต็มศักยภาพแล้วก็ใส่เป็นสายโจมตีเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนแท็กติกก็นะครับเป็นแท็กติก UR นะครับแล้วก็อันนี้ขิงนิดนึงนะครับได้เพิ่งผสมได้แท็กติก LR มาถือว่าเป็นของที่ดีเลยเพราะว่าอนาคตเนี่ยเมตาอันเทคุมาเนาะตัวที่มียั่วยุก็จะโดนดาเมจแรงขึ้นแล้วก็ตายง่ายขึ้นนะครับผมถือว่าได้ของดีมาเนาะคุ้มค่ากับที่เสียไปนะครับผมสำหรับแท็กติก LR เนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถคร่าวๆของตัวอายาโตะมืดเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องการจัดทีมแล้วก็เราจะไปเทสกับ ID พี่อ๋องนะครับก็คือ ID องชายแล้วก็ค่อยไปเล่นใน RTA เนาะนะครับไว้ขออนุญาตตัดคลิปไปเจอกันหน้าจัดทีมครับผมก็มาครับอันนี้เราอยู่ในหน้าจัดทีมเนาะในคลิปเนี่ยที่เราเห็นเนาะก็คือจะเป็นทีม ROG ดั้งเดิมที่เราใช้ก่อนที่อายาโตะมืดจะมานะครับซึ่งอายาโตะมืดเนี่ยตำแหน่งของมันนะครับสามารถแทนได้ทั้ง3ตัวเลยนะครับผมก็คือแทนตัวของ
จริงๆแทนได้4ตัวเลยนะครับแทนอายาโตะเขียวก็ได้แทนอายาโตะแสงก็ได้แทนโนโรก็ได้หรือถ้าเราอยากจะเล่นเอาฮิเดะไปเล่นทีมรองก็สามารถแทนฮิเดะได้นะครับผมแต่ว่าเราจะเล่นทีมหลักเนาะเพราะว่าเราเล่นแค่ทีมเดียวฮิเดะมันก็เลยยังอยู่ในทีมอยู่นะครับซึ่งการแทนในทีมที่เขาเรียกนะแทนตัวเนี่ยแต่ละตัวมันมีจุดเด่นข้อเสียที่ต่างกันไปนะครับผมถ้าเราเลือกที่จะแทนตัวของอายาโตะเขียวนะครับเราจะได้ในเรื่องของการตีซ้ำ2 รอบก็คือโตะแสงแล้วก็โตะมืดเนาะแล้วก็เราจะได้ความอึดในเรื่องของตัวโนโรนะครับแล้วก็ตัวอายาโตะมืดจะทำให้ทีมอึดนะครับซึ่งทีมนี้มันจะเป็นทีมที่ค่อนข้างสมดุลนะครับก็คือเขาเรียกว่า CP เนี่ยก็สูงในระดับหนึ่งเพราะว่าโตะเขียวเนี่ย CP น้อยสุดแล้วเนาะต่อให้มีเซลล์กับถ้าเทียบกันมีเซลล์กับโตะแสงกับโตะเขียวเนี่ยโตะเขียวก็ CP น้อยสุดนะครับก็คือถ้าเราใช้โตะมืดแทนเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของความอึดนะครับแล้วก็ดาเมจในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามีโนโรเนาะที่คอยตอดเลือดอีกฝั่งได้ตัวอายาโตะมืดเองก็แรงแต่ข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยคือถ้าโดนหลุมดำที่นี้คือจบครับเพราะโนโรไม่มีการหลุมดำนะโนโรไม่มีการหลุมดำอายาโตะมืดไม่มีการหลุมดำโตะแสงก็ไม่มีการหลุมดำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโดนการหลุมดำมีคนเดียวที่จะรอดคือฮิเดะนะครับแต่ฮิเดะมันตีไม่ได้ไงนึกออกไหมทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเอามาแทนตี้ต่อไปมันคือตี้ต่อไปเนาะคือตี้ที่2ที่ผมคิดเนี่ยหลังจากที่ได้เทสก็คือมันโดนหลุมดำแล้วมันเล่นยากนะครับเราก็เลยเลือกที่จะมาแทนโนโรนะครับซึ่งการที่เราแทนโนโรเนี่ยเราจะเสียข้อเสียที่เราเห็นได้ชัดเลยคือเราเสียเรื่องความอึดไปแน่นอนครับเพราะว่าโนโรเนี่ยมันทำให้ทีมอาโอค่อนข้างอึดนะครับแต่สิ่งที่เราได้มาคือการที่อายาโตะเขียวเนี่ยใช้สกิลแอคทีฟนะครับจะทำให้เพื่อนเนี่ยได้บัฟที่ตีแรงทำให้เพื่อนตีแรงขึ้นมากนะครับส่งผลให้ต่อให้อายาโตะมืดเนี่ยโดนหลุมดำนะครับแต่ว่าการที่เราได้บัฟจากอายาโตะเขียว2 รอบเนาะเพราะว่าเราใช้ฮิเดะก่อนนะครับการได้บัฟจากอายาโตะเขียว2 รอบเนี่ยมันทำให้ตัวของอายาโตะมืดเนี่ยดาเมจมันไม่ได้ดรอปลงไปมากนะครับต่อให้โดนหลุมดำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคืออายาโตะเขียวมันมีการหลุมดำทำให้การ์ดเนี่ยมันไม่โดนใบนะครับเราสามารถใช้ฮิเดะแล้วก็อายาโตะเขียวได้เต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าอายาโตะมือเนี่ยถ้าโดนหลุมดำดาเมจก็จะดรอปลงแต่ว่ายังดีกว่าการที่เราไม่มีบัฟจากอายาโตะเขียวนะครับผมเนาะซึ่งถ้าเทียบกันนะครับผมให้ทีมก็คือเรียงลำดับเลยแหละอันแรกที่ผมเทสก็คือผมให้ที่3เลยนะครับผมก็คือสมดุลจริงแต่ว่าโดนหลุมดำคือแห้งเลยนะครับแล้วก็ทีมอันดับนี้ผมให้ที่2นะครับส่วนที่อันเป็นที่1เนาะอันนี้เป็นเคสที่น้องในกิลเทสมานะครับแล้วบอกว่าพี่อันนี้มันก็เวิร์กนะมันค่อนข้างที่จะสมดุลกว่าทีมที่2นะครับก็คือเราแทนอายาโตะแสงนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นเอามาเล่นตำแหน่งในการยิงซ้ำนะครับแต่ว่าเรายังกดการ์ดอยู่นึกออกไหมอายาโตะแสงเรายิงซ้ำแล้วเราไม่กดการ์ดแต่อายาโตะมืดเรายิงซ้ำแล้วเรากดการ์ดตัวที่เราจะไม่กดการ์ดเนี่ยจริงๆคือโนโรนะครับเราเอาโนโรมายืนบัฟความอึดเท่านั้นเลยนะครับผมกับต่อในเทิร์นอีกฝั่งนะครับ วิธีการเล่นตี้นี้ก็คือเหมือนเดิมครับฮิเดะเซตอายาโตะเขียวแล้วก็อายาโตะมืดนะครับโนโรก็คือยืนไปยืนใบในสนามนะครับเอามาบัฟความอึดแล้วก็บัฟทีพีครับข้อดีของตี้นี้คือค่อนข้างอึดนะครับแล้วก็ดาเมจแรงแล้วก็ CP สูงนะครับข้อเสียมีอย่างเดียวเลยก็คือโนโรไม่ได้เทนะครับแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็อ่าดาเมจเอาพุทเนี่ยในการจ่ายดาเมจเนี่ยมันก็จะน้อยลงเพราะว่าอ่าเขาเรียกอะไรนะเรามีตัวไล่ตีแค่ตัวเดียวนะครับผมก็คืออายาโตะมืดแต่ว่าตัวเดียวมันก็เพียงพอที่จะปัดอีกฝั่งหายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นตี้ที่ผมเลือกจะเอามารีวิวนะครับก็คือตี้นี้นะครับผม CP เนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยเราใช้แทน2ตัวนี้เนาะ CP จะอยู่ที่ประมาณ166ปลายๆนะครับแต่ว่าพอเราใช้แทนโตะแสงเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าโตะเขียวเนี่ยของเราเซลล์5 ดาวเนาะแต่ว่าโตะแสงเนี่ยเซลล์ไม่ได้5 ดาวนะครับผมประมาณนี้เรามาเทสกันโดยทีมที่เราจะเทสด้วยนะครับก็เป็นของ ID พี่อ๋องนะครับก็คือ ID องค์ชายเอามาเทสเพราะว่าเราจะได้เห็นนะว่าบ้านโต RO เนี่ยที่เขา CP ค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยมันอึดนะเดี๋ยวเราจะลองทั้งเราตีก่อนแล้วก็เราโดนเขาตีนะครับเนาะประมาณนี้CP ก็คือ156กับ167นะครับอันนี้เขาย้ายของหรือยังปะ
เราจะเป็นฝ่ายตีก่อนเนาะเป็นเคสที่เราตีก่อนนะครับอันนี้คือเราไม่โดนหลุมดำเนาะหรือไม่ได้ใส่ก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าพี่ที่เขาเล่นเขาใส่หลุมดำไว้ไหมนะครับผมอันนี้คือสวยนะครับเหมือนที่เราบอกเนาะเราพยายามใช้อายาโตะใบที่3นะถ้าเราเล่นกับฮิเดะนะครับเนี่ยการที่เรามีโตะเขียวกระโดดบัฟให้ตอนเปิดเทิร์นมันเป็นอะไรที่แรงมากนะครับเนี่ยดาเมจ1,400,000ไม่แย่นะครับในเมตานี้เนาะตีหมู่ด้วยนะครับ1,700,000 2,200,000นะครับแรงมากนะครับ3 ล้านเลยนะครับตีหมู่6 ล้านแรงนะครับต่อให้โดนหลุมดำผมบอกเลยว่าก็แรงอยู่นะครับแล้วก็ทีมเนี่ยได้ความอึดจากโนโรแล้วก็สวนในเทิร์นอีกฝั่งจากโนโรนะครับซึ่งการทำอย่างนี้เนี่ยเราสามารถบิวโนโรเป็นสายอึดได้นะครับเพื่อที่จะให้โนโรเนี่ยยืนบนสนามที่นานที่สุดเนาะก็คืออาจจะไปใส่เซลล์ป้องกันเซลล์ HP นะครับแล้วก็ใส่เป็นแท็กติกในเรื่องของความอึดขึ้นมานะครับเน้นโนโรให้ยืนนานๆตอดเลือดเข้าไปเรื่อยๆเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะลองโดนเขาตีบ้างเป็นเคสที่ว่าถ้าเราโดนเขาตีเนี่ยจะมีโอกาสที่เราจะได้ส่วนไหมนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมมองว่าเราควรใส่เป็น modify ตายเกิดเนาะถ้าใส่ modify ตายเกิดเนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ส่วนได้เพราะว่า RO เนี่ยถ้าได้ตายเกิดเนี่ยมันก็ยังแรงอยู่นะครับไม่เหมือนแท็กอื่นที่แบบพอตายเกิดแล้วดาเมจหายค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวพี่เขาชวนมาอีกรอบนึงนะครับผมอันนี้จะเป็นเคสที่เราจะไปโดนเขาตีก่อนนะครับเราจะแค่เลื่อนการเนาะโอเคเราจะกดให้พี่เขาตีเหมือนเราเมื่อกี้เลยนะแต่ว่าอายาโตะเขาไม่ขั้น2ไม่ขั้น3ขั้น2แล้วกันนะครับสังเกตว่าอึดมากนะครับอึดมากแล้วก็โนโรกัดเลือดได้แรงมากนะเพราะว่าสเตตเราเพิ่มเนาะอึดมากครับอึดมากเห็นไหมแต่ก็ล่วงเหมือนกันนะครับอึดมากแต่ก็ล่วงได้นะครับประมาณนี้เนาะถ้าเราใส่เป็นตายเกิดเนี่ยเราก็จะเซฟกว่านี้นะครับผมเห็นไหมมันส่วนได้นะครับทีม RO ที่ใช้ตัวนี้เนาะจะมีจุดอ่อนก็คือตรงโตเขียวนะครับเพราะโตเขียวมันเป็นตัวที่เก่าแล้วมันก็บางนะครับประมาณนี้เรากดยอมแพ้ไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันหน้า RTA ครับเราจะไปเทสกันในหน้า RTA ครับผมไปเจอกันเลยก็มาอยู่กันใน RTA นะครับผมไปเราจะรีบเล่นนะฮะแต่ว่าทุกคนก็คงเดาได้อยู่แล้วว่าคนเจอส่วนมากก็ไม่ค่อยยืนเนาะหนีหมดนะครับเพราะตัวมัน CP มันเยอะเกินนะครับพูดตามตรงก็คือ CP มันเยอะเกินขนาดบางทีผมไปเล่น ID องค์ชายเจอเจ้าตัววิลเลียมเขาเล่นเองก็ผมก็ขี้เกียจสู้นะครับรู้ว่ามีโอกาสสวนแต่ก็ขี้เกียจสู้นะครับถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยอายาโตะเราโดนหลุมดำเนาะเราเลือกที่เราสามารถใช้การ์ดโนโรได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ใช้เราใช้การ์ดอายาโตะมาดูว่าถ้าโดนหลุมดำนะครับอย่างที่เราพูดกันเนาะโดนหลุมดำเนี่ยมันจะยังแรงอยู่ไหมนะครับแรงมาครับหลุมดำขั้น2 ล้านนะครับ3เป้าแล้วก็โนโรมีแคปเลือดด้วยนะครับผมแรงนะครับถือว่าแรงมากนะครับสำหรับตัวอายาโตะมืดเนาะคือมันเนี่ยไม่เหมือนตัวของอาริมะนะครับคืออาริมะมืดเนี่ยถ้าโดนหลุมดำเนี่ยมันไม่มีตัวที่บัฟเพื่อนได้ดีเท่ากับ RO นะครับเนาะอย่างกรณีของอาริมะเขียวนะครับอาริมะเขียวมันก็ไม่ค่อยได้บัฟเพื่อนนะครับมันเน้นให้ตัวเองแรงเนาะมันกลายเป็นว่าอาริมะเขียวเนี่ยจะเป็นตัวแบกหลักนะครับแล้วก็อาริมะมืดเป็นตัวแบกรองเนาะแต่ว่าตี้นี้เนี่ยมันสามารถแบกทีมได้ถึง3ตัวนะครับก็คือ
โนโรแบกได้โตะเขียวแบกได้โตะมืดแบกได้นะครับซึ่งมันทำให้ทีมเนี่ยบาลานซ์ CP สูงอึดนะครับแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับก็คือครบแทบทุกอย่างเลยข้อเสียคือดาเมจจากการตีซ้ำเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็มันมีแค่3ครั้งต่อเทิร์นนะครับแต่เดิมทีเนี่ยเราก็ตีซ้ำประมาณ4ครั้งถูกไหมขออภัยก็ถ้าฮิเดะใช้1ใบแล้วก็อีกที่เหลือตัวตีละ2ครั้งอายาโตะแสงก็จะซ้ำ5ทีก็คือการซ้ำเนี่ยสรุปง่ายๆเลยคือการซ้ำมันจะหายไปทั้งหมด2ครั้งนะครับจากเดิมที่จะซ้ำได้10ครั้งขออภัยไม่ใช่ซ้ำได้10ครั้งซ้ำได้5ครั้งจะเหลือ3ครั้งนะครับแต่เราอ่อนเขาเนาะขอเทสก่อนแหมเขาจะให้เราเทสไหมอันนี้เป็นฟูอายาโตะแล้วก็โนโรนะครับไม่มีฮิเดะเนาะอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นฟู RO เลยมาดูกับฟู RO ว่าเราดาเมจจะเข้าประมาณไหนนะครับอยากขอเทสหน่อยนะอย่าเพิ่งยอมแรงครับเห็นไหมว่าแรงมากนะครับแล้วก็พออีกฝ่ายตายเนี่ยอายาโตะเราก็ได้อัพการ์ดเนาะอายาโตะเขียวนะครับมันค่อนข้างที่จะคอมโบกันได้ดีนะครับผมเห็นไหมคือ RO เนี่ยผมมองว่าเราไม่ควรไปคาดหวังเอาไปตายเอาดาบหน้าเนาะไม่ควรไปตายเอาดาบหน้ากับการที่เราต้องไปรอลุ้นคานิกินะครับซึ่งผมมองว่าถ้าต่อให้คานิกิมาผมมองว่ามันก็อาจจะบัฟแค่ตัวของอันเทคุนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับอายาโตะมืดกับตัวของคานิกิ1ปีเนี่ยผมก็ให้ภาษีของอายาโตะมืดดีกว่านะครับดีกว่าคานิกิ1ปีเนาะเพราะว่าด้วย1เลย CP เยอะนะครับแล้วก็มันบัฟเพื่อนเป็นก้อนนะครับแล้วก็มีสกิลที่หลากหลายตีเดี่ยวตีหมู่ไล่ตามนะครับมันครบเครื่องกว่าตัวของคานิกิ1ปีแต่สุดท้ายแล้วถ้าคานิกิ1ปีมันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาแทนอายาโตะเขียวได้เอามาแทนโนโรได้ยูดีนะครับมันเล่นด้วยกันได้และที่สำคัญเลยคือมันใช้คนละตัวครับนะตัวแดงกับตัวลุ้งคนละอย่างกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คืออีกอย่างก็คือในเรื่องของเราไม่รู้ว่าการที่เราไปคาดหวังตัวคานิกิ SP เนี่ยที่มันจะมาเนี่ยมันจะทำให้ความคาดหวังของเราเป็นแบบไหนนึกออกไหมครับถ้าสมมติออกมาแต่ตัวของในด้านของการซัพพอร์ตอันเทคุสิ่งที่ตามมาคือคุณจะไม่สามารถหาอายาโตะมืดย้อนหลังได้เพราะว่าตู้เนี่ยมันมีดีเลย์1ตู้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณเลือกตู้เนี่ยตู้สุดท้ายที่คุณจะเลือกได้คืออาริมามืดไม่ใช่อายาโตะมืดนะครับมันจะทำให้คุณต้องเสียเวลาไปร่างแรกตัวละครมาใช้นะครับซึ่งมันใช้แพงแล้วก็ใช้เหรียญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำนะครับอย่าเสี่ยงแต่ถ้าคุณอยากเสี่ยงก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณเสี่ยงเลยคุณต้องทำใจเลยว่า CP IRO เนี่ยคุณน้อยกว่าคนที่เขามีอายาโตะแน่นอนถ้าหลังบ้านคุณเท่ากันนะเพราะอายาโตะเนี่ย CP มันที่1นะครับแล้วมันก็เยอะมากถ้าเทียบกับอายาโตะแซงหรืออายาโตะเขียวนะครับเนาะประมาณนี้นะครับผมถ้าในความคิดของผมนะเปิดเถอะมันยังไงก็ดีกว่าทางเลือกที่มีให้นะครับถ้ารอคานิกิ SP ก็ไม่รู้ว่าจะบัฟได้ดีไหมบัฟ RO หรือเปล่าหรือถ้ารอคานิกิ1ปีมันก็ใช้คนละตั๋วอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องรอนะครับประมาณนี้เนาะในความคิดเห็นของผมก็ถ้าเปิดได้ก็เปิดดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก็คือทำ6ดาวก็พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องปลดสุดนะครับแบบคนที่เขาบ้านโตมันไม่จำเป็นต้องปลดสุดเลยนะครับการที่เราปลดสุดเนี่ยมันมีดีแค่ดาเมจที่แรงขึ้นนะครับแต่ในเรื่องของบัฟเนี่ยมันไม่ได้ดีเขาเรียกอะไรมันไม่ได้ดีเหมือนกับการที่ตัวโนโรที่ว่ามีบัฟทำให้บัฟ RO เยอะนะครับซึ่งอายาโตะเนี่ยมีบัฟให้ RO แค่บัฟเดียวนะครับผมก็คือบัฟอัตราคลีเนาะซึ่ง RO มันคีบ่อยอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้ตรงนั้นนะครับแล้วก็การหลุมดำก็ไม่มีนะถ้ามีการหลุมดำเนี่ยมันก็น่าจะเล่นน่าจะอัพอยากอัพอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องอัพเลยนะครับผมเล่น6ดาวเปื่อยๆก็เพียงพอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมาขนขวายให้มันได้ 3S หรือว่าแรงมากกว่า6ดาวนะครับเพราะฉะนั้นสุ่มเถอะครับ
ใครเป็นเมน RO สุ่มดีกว่าหรือใครจะเล่น RO ทีมรองก็ถ้าเขาเรียกว่าถ้าเล่น RO ทีมรองแล้วก็ไม่ได้เล่นอันเทเป็นทีมหลักใช้คำนี้ก็สุ่มได้ก็คือเล่นเมน CCG นั่นแหละแล้วก็ RO เป็นทีมรองก็สามารถสุ่มได้แต่ถ้าคุณเป็นเมนอันเทผมแนะนำว่ารอช่วงใกล้ๆตู้หมดนะครับช่วงใกล้ๆตู้จะหมดเนี่ยตัวของเซิร์ฟเวอร์ Break the Chain เนี่ยเราจะได้ข่าวหลุดมาแล้วว่าโอเคตู้ต่อไปจะเป็นอันเทคุจริงไหมหรือว่าคานิกิ1 ปีโทกา1 ปีจะมาจริงไหมเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันจะหมดช่วงประมาณปลายเดือนมีนาถูกไหม1 เดือนเนาะประมาณกลางเดือนมีนานะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าประมาณเดือนเมษาพฤษภาก็จะเป็นครบรอบ1 ปีนะครับตัว10 ปีก็จะมาช่วงนั้นเนาะเราจะทำให้สามารถวางแผนได้ว่าโอเคเป็นตัว SP ของอันเทคุจริงๆแล้วก็เป็นตัว1 ปีจะมาจริงๆนะครับถ้าใครเป็นเมนอันเทคุรอนะครับแต่ถ้าใครไม่ใช่เมนสามารถเปิดหามาเล่นได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรากดอีกสักตาหนึ่งแล้วกันอีกสักตาหนึ่งตานี้แหละโอเคเขายอมแพ้นะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปหน้าสรุปคลิปตัวละครกันครับผมก็ขอสรุปเลยนะครับง่ายๆเลยคือตัวมันเนี่ยเป็นเมน RO นะเปิดเถอะอย่าไปรออย่าไปคาดหวังตัวในอนาคตที่สปอยเนี่ยยังไม่หลุดมาเลยแล้วก็มีใครบางคนหรือใครสักคนหรือใครกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งบอกว่าตัวน่าจะเป็นตัวนั้นตัวนี้ซึ่งเรายังไม่มีสปอยที่เป็นออฟฟิเชียลออกมาเลยนะครับช่องทางที่สปอยขาประจำก็ยังไม่ได้ปล่อยออกมาเพราะฉะนั้นแนะนำว่าอย่าไปคาดหวังนะครับและอีกอย่างถ้าคุณเป็นเมน RO ผมมองว่าตัวนี้ยังไงก็เป็นตัวที่ควรมีเพราะว่าตัวมันเก่งนะครับเพิ่มสเตตเยอะมีตีซ้ำตีหมู่ตีเดี่ยวมีหมดเลยนะครับผมยังไงก็มองว่าตัวมันเก่งมากๆนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้ทำเซลล์ของโตเขียวหรือโตแสงก็เอามันไปแทนใน2 ตำแหน่งนั้นได้แล้วก็ถ้าคานิกิ1 ปีมามันก็เล่นกับตัวของ RO ได้นึกออกไหมมันก็เอามาเล่นกับอายาโตะได้ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเลือกด้วยซ้ำว่าเราจะเล่นตัวไหนดีมันเล่นด้วยกันได้หมดเลยนะครับประมาณนี้ถ้าใครเป็นเมน RO ควรเปิดครับส่วนถ้าใครเป็นเมน CCG แล้วก็เป็นลอง RO ก็สามารถเปิดได้เช่นกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเมน RO หรือเมน CCG แล้วลอง RO เนี่ยผมบอกไปแล้วว่าเราหาแค่6 ดาวพอไม่จำเป็นต้องเปิดดาวเยอะนะครับแต่ถ้าใครเป็นเมนอันเทใครเป็นเมนอันเทหรือเป็นเมน CCG แล้วก็ทีมลองเป็นอันเทเนี่ยก็ถ้าเป็นเมน CCG ลองอันเทไม่ต้องเปิดเลยเพราะว่าคุณไม่ได้เล่น RO อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครเป็นเมนอันเทแล้วก็เป็นลอง RO เนี่ยไปรอช่วงใกล้ตู้หมดนะครับอาจจะวีคสุดท้ายเพราะว่าเราวีคสุดท้ายเนี่ยตัวของเขาเรียกว่าอะไรตัวของเซิร์ฟเบรกเดอะเชนเนี่ยก็เป็นช่วงวีคพักเนาะซึ่งวีคพักเนี่ยจะเป็นช่วงที่ลีกหลุดมานะครับซึ่งถ้าเรารู้ลีกแล้วว่าโอเคตัวหน้าเป็นอันเทคุนะครับแล้วก็เป็นอันเทคุที่ไม่ได้บัฟ RO ด้วยสมมติเป็นคานิกิสมมติเป็นคานิกิที่เขาต้องการเนาะเป็นคานิกิแต่ว่าไม่ได้บัฟ RO นะครับเราก็เลือกที่จะไม่ลงทุนตัวนี้ก็ได้นะครับไปลงทุนตัวของคานิกิเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าคาเนกิ SP ที่ออกมาอุ้ยมันบัฟ RO ด้วยแฮะก็สามารถที่จะเปิดมาเล่นกับอายาโตะได้เราก็จะสามารถเปิดอายาโตะแล้วก็ไปเปิดคาเนกิได้อีกทีหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับก็โดยรวมก็ประมาณนี้แหละถ้าคุณยังไงถ้าคุณเล่น RO ก็อยากจะให้มองมันไว้นะครับแต่ถ้าใครเป็นเมนไม่ต้องมองครับเปิดเลยเล่นเลยนะครับจบให้มันบูสต์ทีมพลังทีมเยอะขึ้นมานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยสายฟรีในกิลE1 เนาะมีสายในอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะเพราะว่า E1 เนี่ยเราเพิ่งจัดสรรองค์กรใหม่นะครับมีการจัดอันดับองค์กรใหม่ซึ่ง E1 เนี่ยผมบอกเลยว่าก็มีสายฟรีที่พลังก็ค่อนข้างสูงมากนะครับซึ่งวิธีที่เขาใช้ปั้นเนี่ยก็คือวิธีที่ผมมาบอกนี่แหละเขาพยายามใจเย็นๆรอดูตู้ในอนาคตให้ใกล้ที่สุดเนาะเขาจะไม่เลือกที่จะตัดสินใจว่าเปิดเลยดีเปิดเลยหรือว่าจะไม่เปิดเลยนะครับมันต้องชั่งใจเนาะสำหรับใครที่สายฟรีหรือสายเติมน้อยเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับผมประมาณนี้นะส่วนคลิปหน้าเนี่ยไว้เป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันครับผมส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ